เหตุใดนางถึงสูบพลังของสัตราวุธทั้ง3อย่างกลับไปแทนล่ะเอาวิหารรีบหยุดนางเร็วเข้ามินาล่ะเจ้าถึงยอมตกลงเปลี่ยนโชคชะตาที่แท้จุดประสงค์ก็คือเรื่องนี้เองหลิงชางอย่าสนใจข้าหยุดเดี๋ยวนี้กายหยาบของเจ้าไม่อาจจะพลังของศัตราวุธทั้ง4พร้อมกันได้หรอกท่านเป็นใครข้าคือจิตวิญญาณแห่งศัตราวุธเมื่อศัตราวุธทั้ง4หลอมรวมเข้าด้วยกันข้าจะตื่นขึ้นจากการหลับไหลฟังคำเตือนของข้าแล้วหยุดมือเสียเถอะหากเจ้าปราดมันจะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้อย่างแท้จริงมีเพียงต้องย้อนกลับไปเมื่อ10,000 ปีก่อนเท่านั้นย้อนกลับไปเมื่อ10,000 ปีก่อนอย่างนั้นหรือถูกต้องแล้วเหตุและผลทั้งปวงล้วนมีต้นกำเนิดมาจากมหันตภัยเมื่อ10,000 ปีที่แล้วหากเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้เจ้าก็จะพลิกผันเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้รวมถึงเปลี่ยนโชคชะตาของเจ้าและเย่ซ่าด้วยจะย้อนกลับไปเมื่อ10,000 ปีก่อนได้อย่างไรคะข้าจะช่วยเจ้าเองซีเย่วอันหนิงเสด็จพ่อเสด็จแม่อันหนิงผู้ที่บังอาจคิดเปลี่ยนโชคชะตาท่านอย่าเข้ามานะได้ข้าไม่เข้าไปขอบคุณนะที่ช่วยชีวิตข้าไว้ขอเพียงเจ้ามีชีวิตอยู่ต่อให้ข้าต้องตายข้าก็ยินดีข้าไม่ต้องการให้ใครตายทั้งนั้นรวมถึงท่านด้วยขอโทษนะข้าทราบนี่ไม่ใช่ความผิดของท่านแต่เป็นราชาศูนย์ชาติก่อนข้าเคยได้ยินพวกท่านเทพเล่าว่าตอนที่ฟ้าดินเริ่มก่อตัว
มีศิษย์ศาสตราวุธโบราณถือกำเนิดขึ้น ในนั้นมีไข่มุกวิญญาณแดงและหัวใจหลิงหลงรวมอยู่ด้วย ราชาสูญญาฆ่า2 ชาติ และชิงศาสตราวุธไป2 ครั้ง เรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับการที่เข้าบงการโชคชะตาของพวกเราอย่างแน่นอน ข้าพบที่ซ่อนของราชาสูรแล้วล่ะ ในแดนเทพมีหอสังเกตการณ์แห่งหนึ่ง ชื่อว่าหอความลับสวรรค์ ที่นั่นคือที่ควบคุมวาสนาของใต้ล่า โดยมีลิขิตสวนและเทพดาวสือฝาร่วมกันดูแล เทพดาวสือฝ่ายอย่างนั้นหรือคะ ใช่แล้ว เดิมทีเทพดาวสือฝ่าไร้รูปไร้ลักษณ์ถูกลิขิตสวรรค์ขับเคลื่อน ให้เข้าสิงร่างคนรักของผู้ที่คิดจะเปลี่ยนโชคชะตา เพื่อลงทันผู้ที่คิดลองดีนั้นซีเย่วสาวใช้ในแดนเทพเพื่อที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของตนเอง จึงได้สังหารราชาสูรและชักนำเทพดาวสือฝ่าให้ลงมายังโลกมนุษย์ เจ้าไม่กลัวเทพดาวสือฝ่าจะมาเจ้าหรือไง มีข่าวลือว่าเทพดาวสือฝ่าไร้รักไร้ความรู้สึก ขอเพียงข้าบรรจุวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งของข้าลงไปในร่างกายของเจ้า เทพดาวสือฝ่าก็จะกลายเป็นเครื่องมือให้ข้าใช้งานได้แล้ว ในร่างกายของข้าอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่เจ้าบอกเองหรอกหรือว่า เทพดาวสือฝ่าจะเข้าสิงร่างของคนที่ใกล้ชิดที่สุดของผู้ที่คิดจะเปลี่ยนโชคชะตา แต่น่าเสียดายนะ ที่ข้าไม่มีทั้งพ่อแม่ ไม่มีทั้งญาติสนิทมิตรสหาย ยิ่งคนรักยิ่งไม่ต้องพูดถึง แม้แต่ท่านอาจารย์ของข้าก็ถูกฆ่าตายไปตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นข้าคงต้องขอให้เจ้าช่วยมาเป็นคนใกล้ชิดที่สุดของข้าอย่างเสียไม่ได้แล้วล่ะ ในตอนที่เทพดาวสือฝ่าเข้าสิงร่างนั้นซีเย่วได้ฉวยโอกาสบรรจุวิญญาณครึ่งหนึ่งของนางลงไป นั่นจึงทำให้เทพดาวสือฝ่าเริ่มมีความรู้สึกนึกคิดและกิเลสตัณหา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าคือคนของข้า ต้องทำงานให้ข้าเพียงคนเดียวเท่านั้น รับด้วยกล่าว ชื่ออสูรนี่ ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะ ข้าจะตั้งชื่อใหม่ให้เจ้าก็แล้วกัน ข้าเคยมีคนที่รักมากอยู่คนหนึ่ง นามว่าวิหาร แต่น่าเสียดายที่เขาไม่ได้รักข้า ข้าก็เลยอยากเขาเสีย หลังจากนี้จะจงใช้ชื่อของเขา ดีหรือไม่ ดีซีเย่วใช้วิหารเป็นเครื่องมือจนสามารถควบคุมหอความลับสวนได้ และได้สลับโชคชัดตากับเจ้าเมื่อ10,000 ปีก่อน ลู่อันนิกองค์หญิงแห่งแดนเทพ สุดท้ายได้กลายเป็นมหาเทพผู้เป็นที่เคารพของปวงชน ส่วนซีเย่วมีชาติตระกูลที่น่าเวทนา ฝึกวิชามารจนถูกมหาเทพจิ้งหยุนถอดถอนจิตวิญญาณจนตายซีเย่วมหาเทพผู้กุมชะตาแห่งแดนเทพปกครองหอความลับสวรรค์ควบคุมวาสนาของสรรพสัตว์การเปลี่ยนโชคชะตาของคนเพียงคนเดียวส่งผลกระทบต่อโชคชะตาของคนทั้งใต้ล่าทำให้ชีวิตของผู้คนมากมายต้องตกต่ำลงทว่าซีเย่วก็ยังไม่พอใจนางออกรวบรวมสัตราวุธจากทั้ง4 ภพเพื่อหมายจะอยู่เหนือลิขิตส่วน
พ่อนางพบว่าเจ้ามีสัตรวุธครอบครอง จึงได้ตามอ้าเจ้าถึง2 ชาติภพนี่คือที่มาของชะตากรรม อันน่าเศร้าของพวกเรา ที่แท้ก็คือซีเยล ยามนี้เจ้าฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง พวกนางต้องสัมผัสได้แน่นอน และจะต้องรีบตามมา เพื่อชิงหัวใจหลิงหลงไปแน่ แต่เจ้าวางใจเถอะ ข้าได้วางค่ายกลไว้รอบจวนแห่งนี้แล้ว จะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นอันหนิงเจะไม่ต้องกลัวนะ นั่นสินะ เจ้าตายด้วยน้ำมือของข้าถึง2 ชาติ จะไม่ให้กลัวได้อย่างไร เข้ามา อันหนิงจะเพิ่งจะฟื้นคืนชีพ ดวงวิญญาณยังไม่มั่นคงนัก นี่คือโอสถที่เบญจธาตุก จะช่วยเสริมสร้างดวงวิญญาณของเจ้าให้แข็งแกร่งขึ้น เจ้าไม่ต้องกังวลไปนะตราบใดที่เจ้ายังไม่พร้อมจะยอมรับข้า ข้าจะไม่เข้าไปใกล้เจ้าเด็ดขาด ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ เจ้าไม่จำเป็นต้องอธิบาย เพราะเกรงใจความรู้สึกของข้าหรอก การทำเช่นนั้นจะยิ่งทำให้ข้าเสียใจมากกว่าเดิม อันหนิง ข้าเพียงหวังให้เจ้ามีความสุข และทำตามความปรารถนาของเจ้าให้สำเร็จก็พอแล้ว หากไม่มีอะไรแล้ว ข้าขอตัวกลับก่อนนะ
สี่เย่ยวสี่เย่ยวข้าพบขลุ่ยกระดูกเซียนแล้วนะสี่เย่ยวสี่เย่ยวพลังปานกำลังรั่วไหลหรือว่าลู่อันหนิงพับชาที่ 1,002 เยี่ยนอันหนิงองค์หญิงแคว้นเยี่ยนจักรรพรดินีองค์แรกแห่งแคว้นเยี่ยนผู้นำพาแคว้นเยี่ยนไปสู่ยุคสมัยอันรุ่งเรืองที่สุดเป็นไปไม่ได้ข้าเป็นคนควักหัวใจนางออกมากับมือเองแท้ๆคนธรรมดาหากบาดเจ็บสาหัสขนาดนั้นจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไรในที่สุดเจ้าก็มาเสียทีนึกไม่ถึงว่าหัวใจหลิงหลงจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับนางไปแล้วคงไม่อาจชิงมาเทื่อๆได้อย่าเพิ่งรีบร้อนไปสิที่ข้ามาในวันนี้ไม่ได้จะมาเอาชีวิตของพวกเจ้าหรอกนะดูท่าว่าเจ้าคงจะมีแผนการอื่นสินะเจ้าไม่อยากเปลี่ยนโชคชะตาหรอกหรือข้ามาเพื่อช่วยเจ้าเนี่ยช่วยอย่างไรข้าคือเทพดาวสือฝ่าแห่งหอความลับสวรรค์โชคชะตาของใต้ล่านี้ล้วนอยู่ในกำมือของข้าทั้งสิ้นขอเพียงเจ้าส่งมอบหัวใจหลิงหลงมาข้าก็สามารถช่วยเจ้าเปลี่ยนโชคชะตาได้ทันทีเจ้าเข้าสิงร่างคนที่ข้ารักที่สุดถึง2 ครั้งและยืมมือเข้ามาย่าข้าเจ้าคิดว่าข้าจะเชื่อใจเจ้าอย่างนั้นหรือจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแล้วแต่เจ้าแต่ข้าขอเตือนเจ้าไว้สักคำนะลำพังเพียงกำลังของเจ้าคนเดียวเกรงว่าคงไม่อาจต่อกรกับลิขิตสวนนี้ได้หรอกที่เจ้าอยากได้หัวใจหลิงหลงขนาดนี้แสดงว่าหากไม่มีมันเจ้าก็คงทำเรื่องบางอย่างไม่สำเร็จสินะในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราก็ไม่เห็นต้องสู้กันจนพังพินาศไปทั้ง2 ฝ่ายเลยนี่นามีสู้มาจับมือร่วมกับข้าดีกว่าอันหนิงอย่าไปตกลงกับเขานะดีข้าตกลงจะร่วมมือกับท่านแต่ตอนนี้หัวใจหลิงหลงหลอมรวมกับข้าแน่นหนาเกินไปข้าต้องใช้เวลาในการแยกมันออกมาอีก3 วันท่านค่อยกลับมาหาข้าใหม่ก็แล้วกันได้งั้นเป็นอันว่าเราตกลงกันตามนี้ที่เจ้าตอบตกลงร่วมมือกับเขาก็เท่ากับเดินเข้ากับดักเองชัดๆข้าทราบแต่มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นข้าถึงจะมีโอกาสหาทางไปยังหอความลับสวนเพื่อค้นหาความลับเรื่องการเปลี่ยนโชคชะตาของวิหารให้พบแต่ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องไปเสี่ยงอันตรายเช่นนี้เลยการที่เขารวบรวมสัตราวุธจนครบจุดประสงค์ย่อมไม่บริสุทธิ์แน่นอนเจ้ารู้หรือไม่ว่าหากรวบรวมสัตราวุธโบราณทั้ง4ได้ครบจะเกิดผลอย่างไรตามตำนานกล่าวไว้ว่าหากรวบรวมสัตราวุธทั้ง4ได้ครบจะได้รับพลังที่กล้าแกร่งเทียบเคียงกับสรวงสวรรค์วิหารคือเทพดาวสือฝ่าผู้ที่อยู่เหนือเขาขึ้นไปมีเพียงลิขิตสวรรค์เท่านั้นการที่เขาออกรวบรวมสัตราวุธแสดงว่าเขาต้องการจะเข้าแทนที่ลิขิตสวรรค์ซึ่งนั่นก็ตรงกับความต้องการของข้าพอดีหากข้าสามารถใช้โอกาสนี้รวบรวมสัตราวุธอีก3อย่างที่เหลือมาได้ข้าก็จะสามารถทำลายทั้งตัวเขาลิขิตสวรรค์และหอความลับสวรรค์ไปพร้อมๆกันแต่ถ้าหากก้มเหลวล่ะข้าล้มเหลวมาเป็นพันพับชาติแล้วจะล้มเหลวอีกสักครั้งจะเป็นไรไปคะอีกอย่างยามนี้ข้ามีหัวใจหลิงหลงอยู่ในตัว
ดี ข้าจะไปกับเจ้าด้วย ดี ท่านจะทำอะไรคะ หลิงชาง ให้ข้าดูหน่อย เหตุใดท่านต้องทำแบบนี้กับใบหน้าตัวเองด้วยคะ ใบหน้านี้ ไม่ใช่แค่เจ้าหรอกที่กลัว แม้แต่ตัวข้าเองยังรังเกียจมันเลย หากไม่ใช่เพราะข้าไร้ความสามารถจะถูกคนอื่นจูงจมูกมาถึง2 ชาติได้อย่างไรทำให้เจ้าต้องทนทุกข์ทรมานและมิอาจแก้ไขโชคชะตานี้ได้ เรื่องนี้จะโทษท่านไม่ได้นะคะ ท่านไม่ควรตำหนิตัวเองเลย แต่ความไร้ความสามารถนั่นแหละ คือความผิด ไม่จริง หากไม่มีท่าน ข้าคงตายไปตามโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ตั้งนานแล้ว เป็นท่าน ที่คอยฉุดดึงข้าที่กำลังจมน้ำกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่า ช่วยชีวิตข้า ปกป้องข้า และรักข้า หากไม่มีท่าน ก็คงไม่มีข้าในตอนนี้ เจ้า ไม่โกรธแค้นข้าจริงๆ หรือ ข้าไม่เคยคิดจะโกรธแค้นท่านเลย สัญญากับข้าสินะคะ ว่าวันหน้าห้ามทำเรื่องทำร้ายตัวเองแบบนี้อีก เจ้า ไม่มีความหวาดกลัวในตัวข้าหลงเหลืออยู่เลยจริงๆ หรือ สิ่งที่ข้ากลัวจริงๆ คือการที่เรายังถูกลิขิตสวนควบคุมอยู่ต่างหาก หากไม่กำจัดมันทิ้งไป พวกเราก็ต้องพบจุดจบเดิมๆ เหมือนในชาตินี้ไปตลอดกาล เอาไว้หัน หัวใจหลิงหลงล่ะ หัวใจหลิงหลง หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับลู่อันหนิงอย่างสมบูรณ์แล้ว พวกเราไม่อาจชิงมันมาตรงๆได้อีกต่อไป เราจะให้ข้าทำอย่างไร อย่าบอกนะว่าจะให้ข้า ท่านประมุขโปรดอย่าเพิ่งใจร้อนข้ามีแผนการเตรียมไว้แล้ว แผนอะไร มิสู้หยุดการต่อสู้กับนางที่ไม่มีวันจบสิ้นนี้ แล้วเปลี่ยนมาเป็นร่วมมือกันแทน ร่วมมืออย่างนั้นหรือ ข้าหลอกนางว่าจะช่วยนางเปลี่ยนโชคชะตาไปพร้อมกับพวกเรา ซึ่งนางก็ตอบตกลงแล้ว ถึงตอนนั้นพอนำนางเข้ามายังหอความลับสวน
พวกเราก็เริ่มเดินเครื่องสัตราวุธเปิดการทำงานของค่ายกลเพื่อสูบพลังของนางออกมาให้หมดเพียงเท่านี้นางก็ต้องตายอย่างแน่นอน จะไม่กลัวนางตลบหลังหรือไง เมื่อสัตราวุธหลอมรวมกันย่อมเกิดพลังที่ทำลายล้างฟ้าดินได้ ถึงตอนนั้นต่อให้นางจะมีเล่ห์เหลี่ยมใดก็ไม่มีวันหนีพ้น อวิหาร ความสำเร็จหรือล้มเหลวขึ้นอยู่กับการเดิมพันครั้งนี้ ห้ามผิดพลาดแม้เพียงนิดเดียวเด็ดขาด ท่านประมุขโปรดวางใจข้าจะช่วยท่านฝืนลิขิตเปลี่ยนโชคชะตาอย่างแน่นอนและจะทำให้ท่านกลายเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเหนือทั้งสีพักนี้ให้ได้สัญญากับข้าสินะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต้องรักษาชีวิตตัวเองไว้ก่อน ดี สัญญา เขามาแล้ว เจ้ามาแล้ว ไปกันเถอะในที่สุดเจ้าก็มาเสียที เจ้าคือสีเย่าอย่างนั้นหรือ เจ้าจำข้าได้เอง หรือว่าไปสืบรู้มากันแน่ล่ะ ระหว่างเจ้ากับข้ามีความแค้นอะไรกันนักหนา ถึงขั้นที่เจ้าต้องตามมาสมมานข้าทุกภพทุกชาติขนาดนี้ ความแค้นอย่างนั้น ระหว่างข้ากับเจ้าไม่มีความแค้นต่อกันหรอก หากไม่มีความแค้น ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเพราะเจ้าว่างจนไม่มีอะไรทำเลยเห็นการปั่นหัวโชคชะตาคนอื่นเป็นเรื่องสนุกงั้น หรือใช่แล้วล่ะ ข้าก็แค่เห็นว่าเจ้าวาสนาดีเกินไปจนทนดูไม่ได้ ก็เลยยื่นมือเข้าไปเปลี่ยนโชคชะตาเจ้าเสียหน่อย นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะเป็นคนดื้อรั้นขนาดนี้ อยู่ดีไม่ว่าดีดัน จะเปลี่ยนโชคชะตาให้ได้ และดันทำสำเร็จเสียด้วยสิ แต่ครั้งนี้ไม่รู้ว่าเจ้าจะยังดวงดีเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะ หมายความว่าอย่างไร เจ้าคิดว่าอย่างไรล่ะ พวกเจ้าบอกว่าขอเพียงข้าส่งมอบหัวใจหลิงหลงให้ ก็จะช่วยข้าเปลี่ยนโชคชะตาไม่ใช่หรือ แต่ข้าหลอกเจ้านะสิ เจ้าทำไมคิดจะตบข้าอย่างนั้นหรือเจ้ามีสิทธิ์อะไรล่ะ ยามนี้เจ้าก็เป็นแค่เพียงมดปลวกตัวหนึ่งข้าแค่ขยับเท้าเพียงนิดก็สามารถเหยียบเจ้าให้ตายคาทีได้ง่ายๆแล้ว คิดจะมาสู้กับข้าเจ้ามันดนหาที่ตายชัดๆเอาวิหารเริ่มค่ายกลหลอมรวมสัตราวุธ รับด้วยเกล้าว เหตุใดนางถึงสูบพลังของสัตราวุธทั้งสามอย่างกลับไปแทนล่ะเอาวิหารรีบหยุดนางเร็วเข้า
มินาล่ะ เจ้าถึงยอมตกลงเปลี่ยนโชคชะตา ที่แท้จุดประสงค์ก็คือเรื่องนี้เอง หลิงชาง อย่าสนใจข้าหยุดเดี๋ยวนี้ กายหยาบของเจ้าไม่อาจจะพลังของศาสตราวุธทั้งสี่พร้อมกันได้หรอก ท่านเป็นใครข้าคือจิตวิญญาณแห่งศาสตราวุธ เมื่อศาสตราวุธทั้งสี่หลอมรวมเข้าด้วยกัน ข้าจะตื่นขึ้นจากการหลับไหล ฟังคำเตือนของข้าแล้วหยุดมือเสียเถอะ หากเจ้าปราดนั้นจะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้อย่างแท้จริง มีเพียงต้องย้อนกลับไป เมื่อหมื่นปีก่อนเท่านั้น ย้อนกลับไป เมื่อหมื่นปีก่อนอย่างนั้น หรือถูกต้องแล้ว เหตุและผลทั้งปวงล้วนมีต้นกำเนิดมาจากมหันตภัยเมื่อหมื่นปีที่แล้ว หากเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ เจ้าก็จะพลิกผันเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ รวมถึงเปลี่ยนโชคชะตาของเจ้าและเย่ซาด้วย จะย้อนกลับไปเมื่อหมื่นปีก่อนได้อย่างไรคะข้าจะช่วยเจ้าเอง ซีเยลซีเยลซีเยลนี่คือ แดนเทพเมื่อหลายหมื่นปีก่อน ซีเยลเจ้าเป็นชาวแดนเทพ แต่กลับลอบฝึกวิชามาทำลายกฎระเบียบของสรวงสุวรรณเจ้ารู้ความผิดของตัวเองหรือไม่ ข้าฝึกวิชามารก็เพียงเพื่อจะเพิ่มพูนตบะบานมีข้าทำผิดตรงไหนกัน เมื่อหลายหมื่นปีก่อน เทพกับม้าก็เป็นหนึ่งเดียวกัน เหตุใดพอมาถึงยามนี้ ถึงได้กลายเป็นศัตรูคู่อาหลาดกันไปได้ล่ะ ยังจะกล้าเถียงอีกหรือ อันหนิง เหตุใดเจ้าถึง ท่านอาจารย์ครับ เมื่อหลายหมื่นปีก่อน เทพกับม้าเดิมที ก็ไม่ได้แบ่งแยกกัน เป็นเพราะผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวต่างหากถึงได้ทำให้ทุกวันนี้ต่างฝ่ายต่างเกลียดชังกัน เพราะฉะนั้นการฝึกวิชาเทพกับวิชามารจะต่างกันตรงไหนล่ะคะท่านไม่ควรลงโทษพี่ซีเยลนะคะ หรือถ้าว่ายามปกติข้าจะตามใจเจ้ามากเกินไป ถึงได้บังอาจเทียงอาจารย์ต่อหน้าผู้คนเช่นนี้ ขัดคำสั่งอาจารย์ วันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้รู้สำนึกเสียบ้าง จอมมาเยียซ่า ทำไมเจ้ายังอยู่ที่นี่อีกมิได้บอกให้เจ้ารีบหนีไปจากแดนเทพหรอหรือ ในเมื่อเจ้าช่วยชีวิตเปิ่นจ้วงไว้ เปิ่นจุงยอมไม่อาจจะไปง่าย
ไม่น่าเล่าอันหนิงที่เคยว่าง่ายกลับเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ถึงขั้นกล้าขัดคำสั่งเปิ่นจวน ที่แท้ก็เพราะถูกเจ้าเสี่ยมสอนนี่เอง พวกเผ่ามารไม่มีดีเลยสักคนจริงๆ ขอโทษที่มาสาย พวกเจ้ารีบคืนสู่ร่างเดิม หยุดการต่อสู้เดี๋ยวนี้ ไปขัดขวางซีเย่วไม่ให้เปลี่ยนโชคชะตา นางปีศาจสิ้นนึกแล้ว รีบจับนางเร็วเข้า ผู้ใดบังอาจมาสร้างเรื่องในถิ่นของข้า ตำหนักราชาศูนย์เขาคือเจ้าแห่งพับผี ราชาศูนย์จะทำอย่างไรดี รีบไปรายงานมหาเทพจิ้งหยูนก่อน ถอย ทันเทพช่วยข้าด้วย ไม่ถูกต้อง ข้าเข้าไปในรอยแยกพร้อมกับลู่อันหนิงแล้ว เหตุใดข้ายังอยู่ที่นี่อีก สีเย่วชะตา ชีวิตช่างน่าเวทนาลอบฝึกวิชามารจนถูกมหาเทพจิ้งหยุนถอดถอนจิตวิญญาณจนตาย ไม่ถูก ที่นี่คือหอความลับสวนเมื่อหมื่นปีก่อน เอาวิหารไม่สิ ควรเรียกเจ้าว่า เทพดาวสือฝ่า เดิมที่เจ้าต้องเป็นเครื่องมือให้ข้าใช้งาน ไร้ชื่อเรียก ไร้ตัวตน ท่านคือ ลิขิตสวนมีหน้าเล่าลู่อันหนิงถึงเปลี่ยนโชคชะตาได้สำเร็จซี่เย่าพูดไม่ผิดจริงๆ ที่แท้เป็นท่านที่คอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังมาตลอด อย่าลืมภารกิจของเจ้า คือการปกป้องโชคชะตา ของสัมพสัตในหอความลับสวน มีให้ผู้ใดแก้ไขได้ แต่เจ้ากลับเห็นแก่ตัวเพื่อคนเพียงคนเดียว และทิ้งสัมพสัตไม่เหลียวแลบังอาจแก้ไขโชคชะตาตามใจชอบช่างเป็นความผิดที่ร้ายแรงยิ่งนัก ข้าแค่ไม่อยากเป็นหุ่นเชิดของท่าน ข้าปกป้องผู้หญิงที่ข้ารัก ข้าทำผิดตรงไหน ข้าช่วยเจ้าไม่ได้หรอก เหตุใดกัน หากข้าช่วยเจ้า ก็เท่ากับขัดต่อลิขิตสวรรค์ ต้องมีอันเป็นไปอย่างอนาถ ไม่นะ ข้าเป็นเพียงสาวใช้ธรรมดาในแดนเทพ ต่อให้ทำผิดจริง ก็ไม่ควรต้องมาพบเจอหายนะ เช่นนี้ ท่านเทพ เหตุใดท่านถึงได้ตัดสินเช่นนั้น งั้นเจ้าก็คิดเสียว่าข้าเป็นคนร้ายหัวใจเถอะ ไม่ อย่า ไม่ อย่า อย่า พวกเจ้าอย่าหวังว่าจะหนีไปได้ อันหนิง เจ้าเป็นอะไรไปกันแน่ รีบกลับมาหาอาจารย์เร็วเข้า ขอเพียงเจ้ายอมกลับมา อาจารย์จะยกโทษให้ในทุกสิ่งที่เจ้าทำผิดไป ท่านจำคนผิดแล้ว ข้าไม่ใช่ลูกศิษย์ของท่าน เจ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ของข้าจริงๆด้วย เจ้าเป็นใครกันแน่ เอาอันหนิงไปซ่อนไว้ที่ไหน ข้าและนางคือดวงวิญญาณเดิมที่มาเกิดใหม่ มาจากโลกในอีก10,000 ปีข้างหน้า ครั้งนี้ที่มาก็เพื่อตามหาซีเยล นางเปลี่ยนโชคชะตาเพียงคนเดียว แต่กลับส่งผลกระทบต่อวาสนาของคนทั้งใต้ล่า รวมถึงท่านด้วย เจ้าพูดเรื่องอะไร ก็แค่สาวใช้ตัวเล็กๆคนหนึ่ง จะไปทำเรื่องแบบนั้นได้อย่างไรกัน
จุดไฟนี่คือตัวท่านหลังจากถูกซีเย่ยวเปลี่ยนโชคชะตาไปแล้วไม่เปิ่นจวนไม่มีวันเสียสติได้ถึงเพียงนี้แน่ท่านต้องรีบปล่อยพวกเราไป เพื่อไปขัดขวางซีเย่ยวมิฉะนั้นโชคชะตาของทุกคนจะต้องวนลูปซ้ำรอยเดิมดูท่าเขาคงไม่ยอมปล่อยพวกเราไปง่ายฝ่าออกไปเลยเถอะๆเปิ่นจวนปล่อยพวกเจ้าไปก็ได้แต่ว่าพวกเจ้าต้องพาอันหนิงกลับมาหาข้าอย่างปลอดภัยนะขอบพระคุณข้าจะตายไม่ได้ตายไม่ได้เด็ดขาดข้าอาจารย์ชิงตบะบานมีของเขามาก็เพื่อจะได้เป็นเทพจะได้ไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไปเพราะอะไรข้าต้องมาเสียชีวิตเพียงเพราะเรื่องเล็กน้อยอย่างการฝึกวิชามารข้าไม่ยอมเห็นหรือยังไม่ว่าเจ้าจะหนีไปที่ใดสุดท้ายก็ต้องถูกจิ้งหยูนจับกลับมาอยู่ดี ข้าก็แค่ฝึกวิชามารถึงกับต้องชดใช้ด้วยชีวิตเลยหรือไงนี่มันต่างกับอะไรกันลิขิตส่วนกำหนดไว้แล้วมิอาจเปลี่ยนแปลงหากคิดจะเปลี่ยนเทพดาวสือฟ้าก็จะเข้าสิงร่างของคนที่เจ้าใกล้ชิดที่สุดและสังหารเจ้าอย่างไร้ร่องรอยทำให้เจ้าต้องตกอยู่ในวงวนแห่งการเวียนว่ายตายเกิดมิอาจหนีพ้นโชคชะตาที่กำหนดไว้ได้ทุกภพทุกชาติเจ้าตัดใจยอมแพ้เสียเถอะไม่ท่านเทพยามนี้ข้าบาดเจ็บสาหัสข้าขอเพียงท่านช่วยชีวิตข้าไว้สักครั้งรอจนข้าหายดีข้าจะไปจากที่นี่เองจะไม่ให้ท่านต้องมาเดือดร้อนเพราะข้าแน่นอนก็ได้เจ้าไม่กลัวเทพดาวซื้อฝาจะมาย่าเจ้าหรือไงข่าวลือว่าเทพดาวสึงฝ่าไร้รักไร้ความรู้สึกขอเพียงข้าบรรจุวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งลงไปในร่างเจ้าเทพดาวสือฝ่าก็จะกลายเป็นเครื่องมือให้ข้าใช้งานในร่างกายของข้าอย่างนั้นหรือใช่แล้วไม่ใช่เจ้าบอกเองหรอกหรือว่าเทพดาวสือฝ่า
จะเข้าสิงร่างคนที่ใกล้ชิดที่สุดของผู้ที่คิดจะเปลี่ยนโชคชะตา แต่น่าเสียดายนะ ที่ข้าไม่มีทั้งพ่อแม่ ไม่มีญาติสนิทมิตรสหาย ยิ่งคนรักยิ่งไม่ต้องพูดถึงแม้แต่ท่านอาจารย์ของข้าก็ถูกฆ่าตายไปตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นข้าคงต้องขอให้เจ้าช่วยมา เป็นคนใกล้ชิดที่สุด ของข้าอย่างเสียไม่ได้แล้วล่ะ ใช่แล้วซีเยลรีบอ้าเขาเสีย ขอเพียงเจ้าอ้าเขาข้าจะยอมเป็นเครื่องมือ ให้เจ้าใช้งานเข้าสิงสู่ในร่างกายของเขา แปลกนัก เหตุใดข้าถึงเวียนหัวเช่นนี้ข้าสุดท้ายก็ยังมาช้าไปก้าวหนึ่ง เจ้ามาได้อย่างไรซีเยลข้ารู้ว่าเจ้าอยากเปลี่ยนโชคชะตา แต่เจ้าใช้วิธีที่ผิด โชคชะตาของพวกเราทุกคนล้วนไม่อาจกำหนดเองได้ หากที่จะเปลี่ยนโชคชะตา ต้องทำลายกฎเกณฑ์ที่ลิขิตส่วนตั้งไว้ ให้สิ้นซากเท่านั้น ข้าจะรู้ได้อย่างไร ว่าเจ้ามิได้คิดจะจับข้ากลับแดนเทพ หากข้ามาเพื่อจับเจ้า วันนั้นที่ลาลงทันเหตุใด ต้องช่วยพูดแทนเจ้าด้วย จอมมาเย่เศร้าระยุทธ์ล้ำเลิศตัวบาของข้ายังไม่ฟื้นคืนมีอาจหักหมูสู้ตรงๆ ดูเชิงไปก่อนว่าพวกเขาคิดจะทำอย่างไร ดีในเมื่อจะบอกว่าจะช่วยข้า จะช่วยอย่างไร ข้ารู้ว่าหอความลับสวรรค์อยู่ที่ใด ขอเพียงทำลายที่นั่น พวกเราทุกคนถึงจะกุมโชคชะตาของตัวเองได้ ตามข้ามา เจ้ามาทำอะไรที่นี่ นางเสีย เรื่องราวในภายภาคหน้าจะได้ไม่เกิดขึ้น ไม่ พวกเจ้าสมคบคิดกันเพื่อมาง่าข้าจริง ๆด้วย ไม่ใช่นะสิเยลข้าซีเยลช่วยข้าด้วยซีเยล ผู้ที่บังอาจคิดเปลี่ยนโชคชะตา ต้องถูกกำจัด ซีเยลรอบฝึกวิชามารบังอาจคิดเปลี่ยนโชคชะตา ถูกเทพดาวสื่อฝากกำจัดอวิหารเริ่มมีความรู้สึกนึกคิด ยอมตายเพื่อปกป้องสีเย่ว เป็นเขาเองหรือซีเยลกับพวกเราไม่ได้มีอะไรต่างกันเลย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความผิดของนาง เป็นเพียงโชคชะตาที่ถูกลิขิตสวนกำหนดไว้แล้ว บีบบังคับให้นางต้องกลายเป็นปีศาจโฉบชั่ว บีบบังคับให้นางต้องตายล้วนเป็นฝีมือของเขาทั้งนั้น อันหนิง หยาเซิง นางไม่ใช่หยาเซิง ลู่อันหนิง เยซ่า พวกเจ้ากำจัดซีเย่ลกับอวิหารที่สร้างภัยแก่สารพสัตว์ทำให้โชคชะตาของหมู่ลมนุษย์กลับคืนสู่สภาพเดิม ถือเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่
ยอมต้องได้รับรางวัลอย่างงาม ท่านคือลิขิตสวรรค์สมแล้วที่เป็นคนที่ข้าเลือกมากับมือเดาออกได้ทันทีเลยนะ มีหน้าเล่าเหยาเซิงถึงได้ชอบอ่านบทละครนัก ถึงได้รอบรู้ทุกเรื่องราวอย่างกระจ่างแจ้ง ที่แท้นางก็คือท่านนั่นเอง ข้าเองก็มีความจำเป็นถึงต้องทำเช่นนี้ ข้ามีอาจให้ซีเย่กับเปาวิหารล่วงรู้ถึงการมีอยู่ของข้าได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงหลอกใช้พวกเราอย่างนั้น หรือจะเป็นคนที่ข้าเคยพบว่าดื้อรั้นต่อโชคชะตาที่สุด ใช้เจ้ามาจัดการราวิหารกับซีเย่จึงเหมาะสมที่สุดแล้ว ที่ข้าได้ครอบครองสัตวุธทั้งสองชาติ ก็เป็นฝีมือท่านที่จัดวางไว้สินะ หากไม่เป็นเช่นนั้นจะเอาชนะอุวิหารได้อย่างไร และจะรวบรวมมาสัตราวุธจนครบเพื่อย้อนกลับมาเมื่อปีก่อนเพื่อพลิกผันสถานการณ์ได้หรือ ที่ท่านเรียกว่าการพลิกผันสถานการณ์คือการอาซีเย่กับเอาวิหารอย่างนั้นหรือ พวกเขาเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนจนทำให้โชคชะตาของสมรรถสัตว์ปั่นป่วนความผิดนี้มีอาจจะภัยได้ไม่ พวกเขาไม่ได้ทำผิด คนที่ผิดคือท่านต่างหากหากท่านไม่ตั้งกฎเกณฑ์ที่ห้ามเปลี่ยนโชคชะตาขึ้นมา หากทุกคนมีสิทธิ์ที่จะกำหนดโชคชะตาของตนเองได้เรื่องราวเช่นนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ท่านมันก็แค่คนขุดหลุมฝังตัวเองชัดๆไร้กฎระเบียบย่อมไม่อาจเป็นระบบกฎเกณฑ์มีไว้เพื่อให้ปฏิบัติตามกฎที่ไร้เหตุผลจะพูดถึงการปฏิบัติตามได้อย่างไร หากจะได้รับผลประโยชน์จากกฎเกณฑ์นี้ เจ้าคงไม่พ้นคำพูดเช่นนี้ออกมา และวิพากษ์วิจารณ์ความผิดพลาดของมันหรอก จงกลับไปสู่โชคชะตาเดิมของเจ้าเถอะ ในที่สุดเจ้าก็ฟื้นเสียที เจ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ มาตั้งนานแล้วล่ะ วันนี้เป็นพิธีอภิเษกสมมติเชื่อมสัมพันธ์ของเรานะ ข้าตื่นเต้นจะตายอยู่แล้ว เหตุใดเจ้ายังนอนหลับปุ๋ยอยู่ได้อีก พิธีอภิเษกสมรสเชื่อมสัมพันธ์หรือ ใช่แล้ว เจ้ากลับมายังแคว้นเยียน แคว้นเยียนและแคว้นหลิง ตัดสินใจยุติสงครามมาผูกมิตรกัน ใช้วิธีการอภิเษกสมรสเพื่อรักษาความสัมพันธ์ของสองแคว้นไว้ เจ้าคงไม่ได้ นอนตื่นมาแล้วลืมทุกอย่างไปหมดหรอกนะ ข้านึกออกแล้ว หลังจากหลิงหยุนตายทหารเก่าก็ตามหาข้า ข้าจึงกลับมาอยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ และฟื้นฟูแคว้นเย็นขึ้นมา วันนี้เป็นวันที่ข้าจะได้รับสถาปนาเป็นองค์รัชายาทหญิงอีกครั้ง ใช่แล้วล่ะ อันหนิง เจ้าเต็มใจ จะมาเป็นภรรยาของข้าไหม พิธีอภิเษกสมรสกำลังจะเริ่มแล้ว พวกเราไปกันเถอะ ดี ท่านผู้ใจบุญ ขออาหารให้พวกเราทานหน่อยเถอะพวกเราไม่ได้ทานอะไรมาหลายวันแล้วซีเย่วให้เขาหน่อยเถอะนะ อวิหาร ทำไมเป็นพวกเจ้าได้ล่ะ อะไรกัน อะไรนะ เซียววิหาร เจ้า
รู้จักขอทานสองคนนี้ด้วย หรือ อันหนิง ลูกอันหนิง ข้าได้มอบทุกสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนี้ให้เจ้าแล้ว บิดามารดายังอยู่ครบ ได้ครองรักสมปรารถนาอำนาจล้นมือ เจ้ายังจะมีสิ่งใดที่ไม่พอใจอีก ท่านมอบสิ่งเหล่านี้ให้ข้าก็เพียงเพื่อปกปิด ความทะเยอทะยานที่จะบงการโลกตามใจชอบของท่านเท่านั้น ท่านสร้างสิ่งที่เรียกว่ากระจกแห่งโชคชะตาขึ้นมาพรากสิทธิ์ในการเลือกชีวิตตัวเองของมนุษย์ไป นั่นคือวิธีการที่ท่านใช้ปั่นหัวผู้คน เหมือนกับที่ท่านควบคุมและทารุณซีเยี่ยวกับเปาวีหานไม่มีผิด ปากท่านบอกว่าชะตาไม่อาจแก้ แต่แท้จริงแล้ว ท่านทำไปเพื่อระบายความแค้นส่วนตัวต่างหาก พวกมันบังอาจคิดเปลี่ยนโชคชะตา ความผิดมหันต์สมควรได้รับทันโทมาข้าส่งพวกมันลงไปขัดเกลาในโลกมนุษย์ เพื่อให้พวกมันได้ลิ้มรสความทุกข์ยาก จะได้กลับสู่ทางที่ควรในเร็ววัน แล้วทางที่ควรของท่านคืออะไร ท่านทำได้ฝ่ายเดียว แต่ผู้อื่นห้ามทำอย่างนั้นหรือข้าคงให้ท้ายพวกเจ้ามากเกินไป ถึงได้บังอาจมาซักไซข้าเช่นนี้ การกำหนดโชคชะตาของตัวเองคือสิทธิ์ของสรรพสัตว์สิทธิ์ในการเลือกชีวิตควรคืนให้แก่พวกเขาทุกคน ท่านและกฎเกณฑ์ของท่านไม่ควรมีอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว สามหาว หากไม่ใช่เพราะข้า เจ้าจะเปลี่ยนโชคชะตาสำเร็จได้อย่างไร เจ้าคุณในระคุณ หากท่านไม่พินาศก็ไม่ถือว่าเปลี่ยนโชคชะตาสำเร็จ ในเมื่อเจ้าไม่ชอบวิธีดีๆ ข้าก็จะจัดให้ตามคำขอ พวกเจ้าจะทำอะไร จัดการนาง หลิงชาง หลิงชาง สาวน้อยคนสวย พี่มาแล้วจ้ะ อยากเข้ามานะ พี่มาแล้ว อยากเข้ามานะ ข้าจ่ายเงินไปแล้วนะ ถอยไปนะ ไปให้พ้น ข้าจ่ายเงินแล้ว ถอยไป อย่าแต่ต้องนาง ไอเด็กเมื่อวันซืนกล้ามาขวางความสุขข้าหรือ ยอมสยบหรือยัง ไม่ยอม ในเมื่อเจ้าไม่ยอม ก็อย่าหาว่าข้าใจร้าย ข้าไม่ยอม ยังไม่ยอมอีกใช่ไหม งั้นก็เปลี่ยนเป็นหลิงชาง เอาตัวหลิงชางมา ท่านจะทำอะไร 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 เจ้าไม่ยอมสยบใช่ไหม งั้นข้าจะให้เจ้าจ้องดูคนรักของเจ้า ถูกโซมานจนตายไปต่อหน้าต่อตา ไม่นะ ข้าจะหักกระดูกเขาทีละชิ้น โซมานเขา ให้เขาอยู่ไม่สู้ตาย ไม่ ไม่นะ เดี๋ยวก่อน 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 ข้ารู้วิธีทำให้นางยอมจำนน
ลู่อันหนิง เจ้าหยุดพร่ำเสียที เจ้ารู้ตอนนี้ก็ยังไม่สาย ไม่ว่าความรักจะมั่นคงเพียงใด เมื่ออยู่ต่อหน้าความจริง มันก็เปราะบางจนรับไม่ได้ทั้งนั้น คราวนี้ ท่านเชื่อได้หรือยังล่ะ พาข้าไปเปลี่ยนโชคชะตาได้หรือยังข้าต้องการเห็นท่านเปลี่ยนโชคชะตาให้ข้ากับตาตัวเอง ตามที่เจ้าต้องการ เยซ่าพับชาติที่ 1004 เผยเจ้า รัชญาแห่งเปยเจ้า มีพระสวนล้ำเลิศตั้งแต่กำเนิด ยามเยาว์ไว้ได้เป็นสิทธิสายตรง ของเจ้าสำนักอันดับหนึ่ง แห่งพระพมนุษย์ใช้เวลา10 ปีบำเพ็ญถึงขั้นหัวเสริญลงจากเขาขึ้นครองราชเชย กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดิน อยู่เหนือคนนับหมื่น ชีวิตราบรื่นตลอดกาลพอใจหรือยัง พอแล้ว กระจกพวกนี้พลังปราณทำลายไม่ได้ กระจกแห่งโชคชะตาคือสารสันของสลับสัตว์เจ้าคิดจะทำลาย ก็ทำลายได้งั้นหรือเยลี่อ่านจะดิ้นรนให้พ้นจากการควบคุมของข้าในเมื่อเป็นเช่นนี้ สิ่งที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้ล้วนหลอกท่านทั้งนั้น ท่านไม่มีวันอ้าจิตใต้สำนึกของนางได้หรอกงั้นข้าจะให้นางมองดูเจ้าตายข้าไม่เชื่อว่านางจะไม่สยบ หลิงชาง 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 หลิงชางจะเป็นอะไรไปหลิงชาง หลิงชาง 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 หลิงชางจะเป็นอะไรไป อย่าทำให้ข้ากลัวสิ หลิงชาง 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 จะเป็นอะไรไปหลิงชาง อันหนิง พวกเรามาถึงหอความลับสวรรค์แล้ว จงทำในสิ่งที่เจ้าควรทำเสียที กระจกแห่งโชคชะตาก่อกำเนิดขึ้นจากจิตสำนึกของมวลมนุษย์มิอาจทำลายได้ด้วยพลังปราณ แต่ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้า เจ้าต้องทำได้อย่างแน่นอน ข้าขอเดิมพันว่าเจ้าจะชนะ อย่า อย่าเลยนะ หลิงชาง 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 หลิงชางอย่าทำแบบนี้ หลิงชาง อันหนิงข้ารักเจ้า เจ้าเต็มใจ จะมาเป็นภรรยาของข้าไหม หลิงชาง หลิงชาง ห
ขอบคุณนะ ที่ทำให้ข้ายังรู้สึกว่ามีบ้าน ไม่ว่าวันหน้าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะผ่านมันไปพร้อมกับเจ้าเผชิญหน้าไปพร้อมกับเจ้า ข้าเคยบอกแล้ว ขอเพียงมีเจ้าอยู่ ข้าขอเดิมพันว่าเจ้าจะชนะ หลิงชาง หลิงชาง หากเจ้าอ้อนวอนข้าตอนนี้ ข้ายังพอจะเมตตา ให้ชาติหน้าของมันดีขึ้นกว่านี้ได้บ้างนะ ท่านคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะทำให้ข้ายอมสยบได้งั้น หรือ หัวแข็งนักนะ งั้นก็อย่าหาว่าข้าใจร้ายที่โยนเจ้าลงสู่ภพเดรัจฉานมีให้ผุดให้เกิดเป็นมนุษย์อีกเลย เจ้าหัวเราะอะไร ข้าหัวเราะที่ท่าน ไม่มีปัญญาฆ่าได้เลยต่างหาก เจ้าว่าอะไรนะ ก่อนหน้านี้ข้าเฝ้าคิดมาตลอด ว่าเหตุใดท่านถึงเลือกข้า ในเมื่อท่านเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นขนาดนี้ทำไมจนถึงป่านนี้ถึงเอาแต่ทรมานข้าพยายามบีบให้ข้ายอมสยบแต่กลับไม่ยากข้าเสียละที่แท้คำตอบก็อยู่ที่นี่เอง ไม่ใช่ท่านไม่อยากกล้าฆ่าแต่เป็นเพราะข้าอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของท่าน ท่านไม่มีปัญญาฆ่าได้ต่างหากล่ะ เจ้าไม่ได้แล้วจะอย่างไร ขอเพียงให้เจ้าต้องรับกรรมบนโลกนี้จนจบ ถ้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะไม่ยอมสยบ คนที่เลือกข้าแต่แรกไม่ใช่ท่าน แต่เป็นเจตจำนงของข้าจิตใต้สำนึกของข้าต่างหากเพราะฉะนั้น ต่อให้ต้องผ่านการเวียนว่ายตายเกิดอีกกี่ครั้ง ต่อให้ข้าต้องตายไปกี่คราแต่หากเจตจำนงยังไม่สิ้นข้าก็ไม่มีวันตาย จิตใต้สำนึกของข้าจะยังคงถือกำเนิดขึ้นใหม่เสมอข้าจะอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของท่านตลอดกาลท่านไม่มีวันอ้าข้าได้ และไม่มีวันอ้าเจตจำนงของข้าได้ในเมื่อกระจกนี้ก่อกำเนิดจากเจตจำนงของมวลมนุษย์ข้าก็จะขอสลายเจตจำนงของข้าเองหลอมรวมเข้าสู่มวลสรรพชีวิตข้าจะทำให้โชคชะตาของคนทั้งใต้ล่าอยู่ในกำมือของพวกเขาเอง เจ้าบังอาจมาชิงกระจกแห่งโชคชะตาของข้าอย่างนั้น หรือ ไม่นะ ไม่ หลิงชางข้ามาอยู่เป็นเพื่อนท่านแล้วนะฝ่าบาทกระหม่อมฝ่าบาทละพวกเจ้ารู้ไหมว่าฝ่าบาทเสด็จไปที่ใด ไม่ทราบพะยะ เห็นว่ายังสำราญอยู่ในวิมานรักนะพะยะ เจ้าอย่าเพิ่งรีบร้อนไปเลย ลูกไม่เป็นไรหรอก วันแรกที่ออกว่าราชการก็มาสายเสียแล้ว อันหนิงคนนี้มันยังไงกันแน่เย่นอันหนิงเย่นอันหนิงมาแล้วมาแล้วไม่ได้แล้วข้าต้องไปเข้าเฝ้าแล้วข้านำแคว้นหลิงทั้งแคว้นมารวมเข้ากับแคว้นเหยียดทำให้สงคราม100 ปีของ2 แคว้นจบสิ้นลง ช่วยให้บ้านเมืองพ้นภัยสงคราม
ช่วยให้ราษฎรไม่ต้องพลัดพรากจากที่อยู่อาศัย ยามนี้ข้าอยู่ในวังหลัง คอยช่วยเหลือฝ่าบาทให้เป็นมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม สร้างยุคสมัยที่รุ่งเรืองสืบไปชั่วลูกชั่วหลาน คุณงามความดีมากมายขนาดนี้ข้าจะขอเวลาสงบจุกสักประเดี๋ยว หาความสำราญกับฝ่าบาทสักคราไม่ได้เชียว หรือพอได้แล้ว ข้าต้องไปว่าราชการจริง ๆ แล้วนะ ดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปี ถวายบังคมเยี่ยนอ๋อง ในที่สุด ครั้งนี้ ข้าก็ได้เป็นเจ้าของโชคชะตาตัวเอง และทำตามความปรารถนาในใจได้สำเร็จเสียที